ผู้สื่อข่าวจังหวัดกาฬสินธุ์รายงานว่าได้เกิดเหตุพายุฤดูร้อนพัดบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างความรุนแรงของพายุได้หอบเอาลูกเห็บขนาดหัวแม่มือตกลงมาอย่างหนักพร้อมกับเกิดพายุหมุนพัดต้นไม้อาคารบ้านเรือนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากหลังเกิดเหตุนายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้สั่งการให้ในอำเภอทุกอำเภอป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนในการสำรวจความเสียหายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงอากาศวิปริตเปลี่ยนผ่านไปจากฤดูแล้งเข้าสู่ต้นฤดูฝนจนทำให้เกิดภัยธรรมชาติคือพายุฤดูร้อนขึ้นได้ตลอดเวลาล่าสุดนายวีรศักดิ์ศรีโสภารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายชาญชัยสอนศรีวิชัยปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์นางพงเพ็ญจันเพชรผู้แทนปภกาฬสินธุ์ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายที่อำเภอกำมะลาไซซึ่งได้รับความเสียหายเป็นรอบที่2หลังจากที่เคยเกิดเหตุพายุฤดูร้อนพัดถล่มมาแล้วครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2562 ที่ผ่านมาจากการสำรวจพื้นที่ตำบลกำมะลาไซและตำบลหนองแปนเสียหาย 17 หลังทางนี้ได้แจ้งให้กำนันและผู้ใหญ่บ้านสำรวจความเสียหายเพิ่มเติมและให้นำจิตอาสาลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นขณะที่นายเอกพงศ์ศรีโคตรนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยจิตอาสาได้สำรวจความเสียหายและให้กำลังใจกับชาวบ้านในเขตพื้นที่จากการสำรวจเบื้องต้นเสียหาย 80 หลังคาทั้งนี้หลังสำรวจได้รายงานความเสียหายต่อฝ่ายปกครองและปภ.เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบภัยตามลำดับต่อไปณัฐพงศ์ประชากูลรายงาน